ไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยตู้ฟักเราบริการไก่กับไข่อะไรนะเกิดก่อนกันเห็นคนก็ชอบถกเถียงแต่ผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่เป็นไก่จะมีอะไรนำที่ไก่ไฟฟ้า